ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องนี่ครับของใหม่คิดว่าเป็นอะไรนะครับคีย์บอร์ดครับอ่านว่าอะไรเนี่ย GMYLE GMYLE สั่งมาจาก eBay ครับ1,000 กว่าบาทแกะให้ดูกันเลยครับอันบ็อกซิ่งสดๆเลยเป็นบลูทูธคีย์บอร์ดนะครับกะว่าจะมาต่อกับทีวีสักหน่อยนี่ครับสวยไหมครับคล้ายๆกับ Logitech ตัวที่แล้วที่เคยสั่งมาครับสวยงามมีช่องใส่พวกแท็บเล็ตกับโทรศัพท์มือถือเหมือนกันเหมือนกับLogitech ตัวที่แล้วเลยนะครับแล้วก็คู่มือครับตัวนี้เป็นระบบชาร์จไฟนะครับไม่เหมือน Logitech ตัวที่แล้วที่เป็นสายถ่าน AAA 2 ก้อนนะครับนี่ก็เป็นคู่มือสายชาร์จครับเดี๋ยวจะเทียบกันให้ดูกับ Logitech นะครับนี่ก็1,000 กว่าบาทเหมือนกันครับแต่ได้ยี่ห้อ Logitech ตัวนี้สั่งในไทยมีภาษาไทยให้เลยครับเทียบกันให้ดูเลยนะครับเห็นไหมครับตัวนี้จะมีแต่ภาษาอังกฤษครับเดี๋ยวผมต้องหาสติกเกอร์มาติดให้มีภาษาไทยแกจะมาใช้กับทีวีครับตัวนี้ผมคิดว่าจะปล่อยต่อเชื่อมต่อได้2 device ครับตัวสีดำตัวใหม่นี้ตัวนี้ได้3 เครื่องครับเดี๋ยวผมจะเทียบทั้ง3 ตัวที่ผมใช้อยู่ให้ดูนะครับกล้องนี่นะครับ Logitech ขนาดเล็กกว่าเพื่อนเลยคือไม่มีตัวเลขให้นะครับแล้วนี่จะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งสั่งมาครับตัวใช้ได้แล้วนี่จะเป็นลาพูครับเป็นไวเลสใช้ตัวรับ USB ตัวรับตัวเดียวใช้ได้ทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดเลยนะครับเมาส์เจ้าปัญหาที่ว่าสกอร์เองคงต้องหาเวลาไปเคลมนะครับเตารับตัวรับเล็กๆนะครับของลาพูตัวนี้ครับเฮ้ยมันมีไฟด้วยเหรอครับเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไฟจากปลั๊กงงต้องหาสติกเกอร์มาติดครับจะได้เข้าใจมีทัชแพดด้วยนะครับทัชแพดครับมีตัวเลขครับเชื่อมต่อได้2 device สวยเลยครับงานดีมากงานดีมากเลย